เข้าอย่างแรงเลยวันนี้เจงกระบงท่าหมดเลยนะครับพี่น้องฝนพังเลยเต็มต้นไม้เรียบร้อยไม่เหลืออะไรเลยยับเยินเลยวันนี้ต้นไม้เจงกระบงทิ้งเลยลมแรงมากเลยนะครับพายุเข้าต้นไม้โค่นเลยไม่รู้จะว่ายังไงเรียบร้อยโรงเรียนนี่ลมพัดปลิวหมดเลยต้นไม้ต้นนี้ก็ล้มไปสวนของฉันหลังบ้านไม่เหลืออะไรเลยเจงกระบงเลยระเนระนาดหมดแล้วครับพี่น้องนี่นะครับหมดเลยไม่เหลืออะไรแล้วพายุวันนี้แรงมากเลยดูพังหมดเลยสุดยอดเลยวันนี้ลมแรงมากพัดพังหมดต้นไม้ต้องทำใหม่หมดเลยตายแล้ววันนี้เรียบร้อยไม่เหลืออะไรเลยรอโรงเรียนครับไม่เหลือเลย โอ้โหสุดยอดเลยวันนี้ลมแรงมากเลยออกบ้านไม่ได้พายุเข้านี่นะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นเรียบร้อยตรงต้นไม้ขนาดผ้าออกไม่ทันเลยตากผ้าทิ้งไว้เรียบร้อยเลยกระพุ้งกระเพราต้นไม้นะครับหลังบ้านสุดยอดเลยวันนี้ฝนมาไม่เคยแรงขนาดนี้พายุลมแรงมากพายุลมดกกล้วยปากกล้วยยังรอดอยู่โอ้โหยอดเลยนะครับวันนี้ยอดพังทลายหมดเลยดูนะครับพี่น้องเพื่อนทั้งหลายลมไม่รู้จะพูดยังไงเลยลมแรงมากน้ำเต็มเลยนะครับเพิ่งหยุดนะเนี่ยยังไม่ได้ฝนยังโปรยลงเม็ดเลยนะครับเสียวฟ้าร้องสุดยอดของฝนนะครับวันนี้ขาดหมดเลยเต็นขาดหมดเลยโอ้ยเจงกระบง